สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมมิกซ์ปลอยอีกครั้งในมิกซ์ปลอยครับวันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวอันงดงามของความหวังการเยียวยาและพลังของศิลปะที่เบ่งบานขึ้นในสถานที่ที่ไม่น่าเชื่อนั่นคือภายในกำแพงเรือนจำกับภาพยนตร์เรื่องซิงครับผมจะเล่าเนื้อเรื่องให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกขั้นตอนทุกความรู้สึกและทุกรายละเอียดสำคัญเพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดราวกับได้ดูหนังด้วยตาตัวเองเลยครับคุณคิดว่าในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังการลงโทษและความห่างไกลจากโลกภายนอกอย่างเรือนจำจะมีโอกาสที่ความรำและพลังแห่งการเยียวยาจะเกิดขึ้นได้จริงหรือและอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มนักโทษผู้เคยผิดพลาดได้ค้นพบวิธีที่จะหลบหนีจากความมืดมิดในจิตใจโดยสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นคือเสียงเพลงและการแสดงครับซิงจะพาเราไปสำรวจชีวิตของกลุ่มนักโทษกลุ่มหนึ่งที่สร้างสรรค์สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนั่นคือการสร้างโรงทละครและจัดการแสดงขึ้นภายในกำแพงเรือนจำครับเอาละครับได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องซิงซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องราวและประสบการณ์จริงของกลุ่มผู้ต้องขังจากโครงการ Ask for Incarcerated Youth ที่เรือนจำซิงในนิวยอร์กครับเรื่องราวเริ่มต้นที่จอห์นวิทเทเกอร์รับบทโดยโคลแมนโดมิงโกเขาเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำซิงที่ใช้ชีวิตอยู่หลังกำแพงมานานหลายปีจอห์นเป็นชายที่แบกรับความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดจากอดีตไว้มากมายแม้จะอยู่ในเรือนจำเขาก็ยังคงมีความปรารถนาที่จะค้นหาความหมายของชีวิตและการไถ่บาปให้กับตัวเองในเรือนจำซิงมีโครงการบำบัดฟื้นฟูจิตใจนักโทษผ่านศิลปะนั่นคือโรงละครที่ให้นักโทษได้มีโอกาสแสดงละครเวทีจอห์นเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักของกลุ่มนี้ซึ่งเขาได้พบเจอกับเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกหลายคนที่มีความแตกต่างกันไปแต่ทุกคนต่างมารวมตัวกันด้วยเหตุผลบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการหลบหนีจากความเบื่อหน่ายการค้นหาการแสดงออกหรือการพยายามเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำช่วงแรกของเรื่องจะพาเราไปสำรวจชีวิตประจำวันในเรือนจำความสัมพันธ์ระหว่างนักโทษด้วยกันเองและความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่เรือนจำซึ่งเป็นโลกที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยข้อจำกัดแต่ในพื้นที่เล็กๆของโรงละครพวกเขาได้พบกับอิสรภาพทางความคิดและจิตวิญญาณเรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อมีผู้ต้องขังคนใหม่ชื่อแคลเรนซ์แม็กแลนด์เข้ามาในเรือนจำและเข้าร่วมกลุ่มละครของจอห์นแคลเรนซ์เป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากจอห์นอย่างสิ้นเชิงอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนมีบาดแผลในใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาทำให้เขาเข้ากับคนอื่นได้ยากในตอนแรกการเข้ามาของแคลเรนซ์นำมาซึ่งความขัดแย้งภายในกลุ่มละครด้วยกันเนื่องจากแนวคิดและทัศนคติที่ไม่ตรงกันความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและแคลเรนซ์เป็นแกนหลักของเรื่องพวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันแม้จะมีความแตกต่างการฝึกซ้อมละครเวทีเป็นเหมือนเวทีจำลองชีวิตจริงที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอารมณ์ความรู้สึกที่ซับซ้อนทั้งความโกรธความผิดหวังความกลัวและความรักซึ่งถูกสะท้อนออกมาผ่านบทบาทที่พวกเขาได้รับทำให้พวกเขาต้องมองย้อนกลับไปในชีวิตของตัวเองและเริ่มทำความเข้าใจผู้อื่นหัวใจสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้คือกระบวนการสร้างสรรค์ละครเวทีภายในเรือนจำซึ่งบทละครที่พวกเขาแสดงอาจจะไม่ใช่บทละครที่มาจากข้างนอกแต่เป็นบทละครที่พวกเขาร่วมกันเขียนขึ้นเองโดยนำมาจากประสบการณ์ชีวิตจริงความผิดกึกความฝันความหวังหรือแม้แต่กระทั่งความคับแค้นที่อยู่ในใจของพวกเขาเองการเขียนบทและการแสดงเป็นเหมือนการบำบัดจิตใจที่ทำให้พวกเขาสามารถระบายความรู้สึกที่เก็บกดเอาไว้ได้การสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆทำให้พวกเขาได้ลองใช้ชีวิตในมุมมองที่แตกต่างได้เผชิญหน้ากับความจริงอันเจ็บปวดในอดีตของตัวเองและได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่นการฝึกซ้อมละครยังช่วยให้พวกเขาสร้างความผูกพันและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นขึ้นด้วยแม้จะมาจากต่างที่มาและมีประวัติที่แตกต่างกันไปในช่วงนี้เราจะได้เห็นฉากที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกทั้งความสนุกสนานจากการแสดงความเจ็บปวดจากการเผชิญหน้ากับอดีตและความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นการแสดงบนเวทีไม่ได้แค่เป็นการแสดงแต่เป็นเสียงของพวกเขาที่พยายามจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองและขอโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่
ในที่สุดก็มาถึงวันแสดงจริง การแสดงละครเวทีของพวกเขาไม่ได้มีแค่ผู้ชมที่เป็นนักโทษและเจ้าหน้าที่เรือนจำเท่านั้น แต่อาจจะมีแขกพิเศษจากโลกภายนอกเข้ามาชมด้วย ซึ่งเป็นเหมือนโอกาสเดียวที่พวกเขาจะแสดงให้เห็นว่า แม้ร่างกายจะถูกจองจำแต่จิตวิญญาณของพวกเขายังคงเป็นอิสระ และสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ ตราบใดที่พวกเขายังคงมีศรัทธาในตัวเอง และในพลังของศิลปะ การแสดงครั้งนี้เป็นเหมือนอิสรภาพทางใจ ที่พวกเขาได้รับแม้ร่างกายจะยังอยู่ในกรงขังสำหรับผมแล้วนะครับสิ่งเป็นมากกว่าแค่ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องในเรือนจำแต่มันคือการตอกย้ำถึงพลังอันมหาศาลของศิลปะและการแสดงออกที่สามารถเยียวยาจิตใจมนุษย์ได้อย่างไม่น่าเชื่อแม้ในสภาวะที่บีบคั้นที่สุดอย่างการอยู่ในเรือนจำการที่นักโทษได้มีโอกาสใช้เสียงใช้ร่างกายใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในการแสดงออกไม่ใช่แค่การฆ่าเวลาแต่มันคือการค้นหาคุณค่าในตัวเองอีกครั้งและการเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ที่อาจจะหลงลืมไปการที่พวกเขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งบวยเดย์ให้จัดสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืดมิดเป็นข้อพิสูจน์ว่าแสงสว่างแห่งความหวังและการไถ่บาปสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่หากเรากล้าที่จะเปิดใจและให้โอกาสเรื่องราวของสิ่งได้จบลงแล้วครับเป็นภาพยนตร์ที่ทั้งอบอุ่นหัวใจและสร้างแรงบันดาลใจคุณคิดว่าในชีวิตของเราศิลปะสามารถเยียวยาจิตใจของเราได้อย่างไรบ้างครับและคุณเคยพบอิสรภาพทางใจในสถานที่หรือสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนบ้างหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ Mixploy ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าการสรุปภาพยนตร์เรื่องซิงแบบละเอียดยิบนี้จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไปและถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ